หยงชูนมาแล้วโอ้โหต่อยไม่โดนเลยขึ้นพลาดทุกตัวเลยเมื่อกี้นี้อะไรวะนะโอ้โหเกินไปพ่อคุณจินซีราชาไม่หวั่นไหวไม่ใช่นะโอเคโดนแล้วครับผม3ตัวติดสวัสดีครับพ่อผมเป็นคอนชแนลกรีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า8ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับเริ่มต้นเดือนใหม่กุมภาพันธ์กับโคราโบหมาศึกคนโชเทพ3และไฮไลท์คู่เทพของเราตัวแรกนั่นคือจินซีฮ่องเต้ครับเรนเจอร์สายไหวพริบธาตุไฟที่ให้สเตตัสพลังโจมตีรวมมาสูงถึง3ล้านกันเลยทีเดียวน้นเรียกได้ว่าเยอะที่สุดณขณะนี้ของตัวเกมเลยก็ว่าได้นั่นเองครับและพลังชีวิตครับอยู่ที่7ล้าน9อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนั่นเองความเร็วในการโจมตีครับ167ถือว่าเร็วใช้งานได้ดีความเร็วในการเคลื่อนที่90ครับก็เร็วพอประมาณแต่ข้อเสียมอยู่ตรงที่ระยะยืนครับ300จุดเท่านั้นถือว่ายืนค่อนข้างที่จะใกล้ครับกว่าจะได้เข้าตำแหน่งอาจจะตุยเย่ไม่ได้ออกสกิลก่อนก็ได้นั่นเองนะครับผมและอัตราการใช้สกิลครับ2สกิลไม่เท่ากันนะครับผมสกิลที่1เป็นสกิลบัฟที่มีอัตราใช้สกิลอยู่ที่ 25% นั้นและคูลดาวน์เต็ม12วิเลยนั่นเองครับผมความกว้างก็350จุดทั่วไปแต่ไฮไลท์มันอยู่ที่สกิลที่2ซึ่งเป็นสกิลดาเมจของเขาครับให้อัตราสกิลมาอยู่ที่ 40% และคูลดาวน์จากปกติ9วิลดลงเหลือให้6วินาทีเรียกได้ว่าเน้นย้ำมากๆว่าสกิล2ค่อนข้างเป็นจุดเด่นของมันเลยนั่นเองนะครับผมและความกว้างมันก็ไม่ใช่เล่นๆครับ999จุดเหมือนกับมาซิลต่อยตั้งแต่หน้าบ้านเราดาเมจไกลถึงหน้าบ้านเขากันเลยทีเดียวหลบสกิลไม่ให้มันเลยติดตัว 0% นะครับแม่นยำสกิลติดตัวอยู่แล้ว 20% ในร่างไฮเปอร์แม็กต้าสกิลให้มาแล้ว 20% คูลดาวน์เรนเจอร์อยู่ที่ 6.5 วิในร่างไฮเปอร์แม็กและแร่ธาตุเรนเจอร์ 1,520 ครับถือว่าน้อยใช้งานได้โอเคเลยและสกิลที่1ครับเป็นหัตถ์เทพสถานฟ้าเป็นสกิลบัฟตั้งท่ารอรับการโจมตีของฝ่ายศัตรูเพื่อบัฟอมตะ6วินาทีและบัฟเพิ่มอัตราความแม่นยำสกิลอีก 40% นั่นเองนะครับถือว่าธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะฉะนั้นแล้วไฮไลท์อยู่ที่สกิลที่2เขาครับเป็นการทำดาเมจ44เท่าบวกกระเด็นปั่นป่วนถอยหลังและติดดีบัฟลดต้าน 50% พร้อมทะลุอมตะนั่นเองครับผมคล้ายๆอะไรเหมือนกับเจ้า power เลยนั่นเองครับเพียงแต่ power เป็นป่วนใบอันนี้เป็นป่วนกระเด็นนั่นเองนะครับและอย่าลืมนะครับว่าสกิลนี้มันยิงกว้างถึง999จุดครับลองจินตนาการกันดูว่าเป็นอย่างไรกันนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถบังคับกลุ่มครับผมเป็นบัฟเพิ่มพลังโจมตีส่วนความสามารถไฮเปอร์ครับเป็นออกปฏิบัติการรอบสังหาร plus ครับโอกาสการติดใน PVP สูงถึง 80% ส่วนในกิลวอร์สูงแค่ 60% เท่านั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าความสามารถ9ดาวเราสามารถปั้นขึ้นแล้วสุ่มได้พรีชีพ2อีกก็เวลามันตายก็จะสุ่มให้ฝั่งข้ามตายได้อีก1ตัวด้วยนั่นเองครับผมหรือจะให้ดีก็เลือกกันอยู่5วิที่เป็นเมตาปัจจุบันก็ได้เช็คเช่นเดียวกันครับแล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนเลยนั่นเองนะครับและระบบพรสวรรค์ในพรสวรรค์หลักขั้นที่1ครับผมมีเอฟเฟกต์ก็คือระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงมากไม่ได้การันตีติด 100% นะครับที่จะทำให้พลังโจมตีด้วยสกิลของฝ่ายศัตรูที่ยืนไกลเกินกว่า 70% ของระยะยืนของเจ้าจินซีเนี่ยนะไล่ผลได้นั่นเองครับแปลว่าอะไรแปลว่าศัตรูที่ยืนไกลกว่า 70% ของ300จุดก็คือ210จุดเป็นต้นไปเมื่อนับระยะจากจินซีไปนั่นเองนะครับผมจะทำให้มีโอกาสโจมตีจินซีไม่โดนนั่นเองนะครับคล้ายๆกับเจ้ายอเลยนั่นเองนะครับผมที่เวลามีพรสวรรค์แล้วจะยืนถึกยืนทนได้ดีแบบเห็นชัดเจนมากกว่าไม่มีพรสวรรค์นั่นเองครับผมจินซีนี้ก็เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่สายพลังมันเป็นสายไหวพริบที่ยืนกลุ่มข้างหน้า300จุดนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วการมีพรสวรรค์ย่อมดีกว่าไม่มีนั่นเองครับผมดังนั้นจินซีบังคับมีพรสวรรค์ขั้นที่1หากใครจะเอามาใช้ใน PVP แบบจริงๆจังๆนั่นเองครับหากใครเอามาเปิดสะสมจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้าใครมีทุนทรัพย์พอไปไหวแนะนำว่าเอาพร2เลยก็ดีครับเพราะว่ามันกันสตันด้วยนั่นเองนะครับผมและเกียร์ที่เราใส่ให้ครับจัดหนักจัดเต็มแน่นอนชิ้นที่1อาวุธลับริวโกครับพลังโจมตีรวมลดคูลดาวน์สกิลโจมตีแน่นอนออปชั่น
ชั่นสีเลือดลดคูลดาวน์ช่องกลางครับผมถุงมือจิ้งจกครับหลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่นสีเลือดอัปเกรดธาตุและปิดท้ายด้วยแว่นขยายของชีองครับหลบสกิลลดแร่และมีเจาะทักษะออปชั่นสีเลือดลดแร่เพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมเพียงแค่นี้บอกได้เลยว่าเซตเกียร์เมตาเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมที่เหลืออยู่ที่ค่าแฝงครับว่าจะใช้งานเป็นอย่างไรครับผมจากข้อเสียยืน300 จุดนั่นเองครับผมกับด่านเจ้าประจำ396เทสเดเมจกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรแต่บอสนกด่านนี้มันไม่มีต้านสกิลในตัวอยู่แล้วฉะนั้นยังไงใส่อัปเกรดท่าตัวเดเมจก็ยิงเปรี้ยงเดียวจอดแน่นอนและยิงเป็นสายไหวพริบขึ้นชื่อว่าเดเมจโน1อยู่แล้วด้วยเองครับแร่149บัฟหน้าป้อมค่อนข้างที่จะรวดเร็วติดหัวไวและออกสกิลหมัดหยงชุนโอ้โห999จุดครับถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเมื่อสักครู่นี้ถัดมาครับมาเทสแฝงหลบให้บอสนกกระทืบจินซีกันนิดนึงนะครับว่ามีแฝงแค่ไหนกันเชียวในคอร์โบรอบนี้นั่นเองนะมาปล่อยเดินมาเลยครับผมจินซีตีปกติกันไปดีมากครับให้บอลนกกระทืบกันนิดนึงอย่าเพิ่งออกสกิลนะลูกนะมาบอลนกฟาดลงไปแล้วครับขึ้นว่าพลาดอยู่โอเคฟาดกันอย่างต่อเนื่องเลยลูกอย่าเพิ่งออกหยงชุนนะจังหวะนี้ฟาดไปรัวๆพลาดกันรัวๆไปรอบที่3ยังคงพลาดอยู่แต่เหมือนจะโดนตีปกติตายซะมากกว่าครับผมนะไม่ได้มีความถึกมากมายถือว่าเป็นสายที่ค่อนข้างบางต่อมาด่าน408กันบ้างครับมาเทสความแม่นยำสกิลในตัวว่ามีขนาดไหนกันนั่นเองในระดับที่ยิง999จุดแล้วหายยกแผงเลยหรือเปล่าสำหรับตัวศัตรูที่มีหลบสกิลต้านสกิลอยู่บ้างนั่นเองนะครับผมมาเดินออกมาลูกคูณ2หน่อยโอเคมาเกินครึ่งแบบเรียบร้อยปล่อยไปเลยครับบัฟหน้าป้อมติดดาวอย่างรวดเร็วไม่มีลีลาและต่อยหมัดหยงชุนมาโอ้โหถึงหน้าบ้านประมาณ 3-4 ตัวก็แม่นอยู่นะแต่ว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับผมโอ้โหยังไม่โดนหลายตัวเลยว่ะโดนแค่นิดหน่อยเองอะเนาะไม่งั้นแล้วถ้าโดนยิงจังๆนี่มันต้องโดนเยอะแบบมาซิลนะครับอันนั้นนี่ถือว่าแม่นพอสมควรเลยเนาะวันนี้นี่คือโดนแค่ 3-4 ตัวจากระดับที่แบบปล่อยมาทั้งแมปขนาดนี้ผมว่ามันน้อยไปหน่อยและปิดท้ายที่ด่าน444มาเทสกับบอสห้องแลบกันหน่อยว่าดาเมจมันรุนแรงขนาดไหนกี่ทีแตกนั่นเองเนาะแต่ตัวมันเนี่ยมีดีบัฟลดต้านติดไปด้วยเหมือน power ฉะนั้นควรจะต้อง2ทีแตกนั่นเองครับมาถึงบัฟหน้าป้อมเหมือนเดิมไปก่อนและหมัดหยงชุนรอบแรกโดนไปเต็มติดลดต้านบนหัวเรียบร้อยผมกดอมตะช่วยมันนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างที่จะเปราะบางจากที่เราเทสด่านบอลนกเมื่อสักครู่นี้เองครับผมหลบเก่งอยู่แต่ว่าตีปกติแป๊บเดียวแตกนะครับผมไม่ค่อยมีความถึงในตัวสักเท่าไหร่ปล่อยตัวใหม่มาหยงชุนครับผมนี่ไม่ต้องมีลดต้านบนหัวก็แตกได้แต่ถ้ามีลดต้านยังไงก็ตายเหมือนกันจากนั้นจับมา PVP 1-1ครับคู่แรกขอเจอสายพิบธาตุไฟกันก่อนครับเสมอทางธาตุกันโนกับเจ้าเมกูมินครับผมเซตเกียร์ก๊อปกันมาเลยก็ว่าได้ครับมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะและในรอบนี้จินซีตัวมันมีบัฟอมตะด้วยนะครับผมก็เลยไม่เอาอนุวิทย์มารับจรวดแต่อย่างใดนั่นเองนะครับผมมาลองดูกันว่าตัว1-1แบบเพียวๆงี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองมาเมกูมินเอ็กซ์โพชั่นรัวๆเพราะมันยืน500จุดนะครับผมส่วนจินซีต้องเข้า300จุดให้ได้ไม่งั้นไม่ได้เล่นแต่สุดท้ายโดนหยุด5วิขอแก้มืออีกสักรอบนี้เอาอนุวิทย์มาช่วยรับจรวดกันหน่อยครับเผื่อจะดูดีขึ้นสักเล็กน้อยก็ยังดีนะจินซีได้เข้าตำแหน่งและหยงชุนไปไงดอกหนึ่งแตกอยู่ครับผมแต่ว่าตายแค่ 2-3 ตัวเองนะยืนตั้ง 5-6 ตัว 7 ตัวนะครับถือว่ายังไม่ถึงครึ่งเลยก็มีนะโดนน้อยไปหน่อยนะครับความแม่นยำยังไงพลาดอยู่ครับผมจินซีแล้วก็2ดอกแตกนะครับผมหลบไม่ได้ก็คือตายทันทีหยงชุนมาเป็นไงโดน2ตัวท้วนโอ้โหความแม่นยำนี่เป็นเหตุอยู่เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับโคราโบกาเจียคุตะเลยก็ว่าได้นะถ้าเกิดว่าโคราโบรอบนี้ไม่ใช่แฝงหลบครับไม่ได้แฝงถึกด้วยความแม่นก็งั้นน่าจะเป็นแฝงดาเมจที่รุนแรงซะมากกว่านั่นเองนะครับโอ้โหเรียบร้อยกันไปเมกูมินน่าจะชนะเพราะหยุด5วินี่แหละต่อมาคู่ที่2ครับขออนุญาตจับมาเจอธาตุไฟเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนตัวจากเมกูมินเป็นตัวของชิอองนั่นเองนะครับเพราะปัจจุบันก็ยังคงใช้งานได้อยู่เนาะเกียร์ที่ใส่ครับมีโดนแน่นอนนะครับผมหลบ100ต้านครึ่งหนึ่งมีอัปเกรดธาตุแต่ไม่ได้ใส่เจาะทักษะเนาะแล้วก็เป็นร่างไฮเปอร์แม็กเหมือนกันด้วยนั่นเองซึ่งเจ้าชิอองเนี่ยมันมีตีไกลข้ามกลุ่มหลังด้วยนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ต้องปล่อยนูบิสมารับจรวดหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนูบิสเห็นตัวเจอก่อนเนี่ยแล้วชิอองมันตีข้ามหลังมาใส่เจ้าจินซีจนไม่ได้เข้าตำแหน่งนั่นเองนะครับก็เลยเอามาปล่อยแค่จินซีพอไหนดูซิจะมีโอกาสได้เล่นหรือเปล่าถ้าไม่ได้เล่นนี่เดี๋ยวค่อยปล่อยนูบิสเพิ่มมาเสริมนะครับหยงชุนหน่อยไหม
เหมือนจะไม่หยงชุนเลยนะครับโดนยิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงตายอย่างเดียวเลยโอ้โหยิงสกิลมาแตกหมดข้ามหลังนะครับไม่เข้าตำแหน่งโอ้โหได้แต่สั่งตายล้วนๆนะครับโอ้โหหยงชุนกำลังจะออกไหมได้ออกไม่ได้ออกอ่ะที่ออกนี่ดูดีมีภาษีกว่าเยอะเลยเพราะว่ายืนไกลกว่าด้วยนะครับอมตะช่วยมานิดนึงดิหยงชุนหน่อยหยงชุนนะทั้งหมัดขอทั้งหมัดไม่ได้ทั้งหมัดเลยอ่ะขอหมัดหนึ่งเดียโอ้โหหลบไม่เก่งนี่เป็นปัญหาจริงครับสำหรับตัวยืนใกล้โอกาสได้เล่นมันน้อยมากจริงๆนะโอ้โหเอาเรื่องไม่ได้เล่นนะครับผมจังหวะนี้เอาออโต้ไปเลยแล้วกันนะปล่อยดูวิมาช่วยด้วยดูสิมันจะผลต่างไหมนะหยงชุนมาแล้วโอ้โหต่อยไม่โดนเลยขึ้นพลาดทุกตัวเลยเมื่อกี้นี้อะไรวะนะโอ้โหเกินไปพระคุณจินซีราชาไม่หวั่นไหวไม่ใช่นะโอเคโดนแล้วครับผม3ตัวติดโอเคค่อยดูดีมีภาษีหน่อยปล่อยโดวิมาช่วยนะต่อจากไฟตามด้วยไม้กันบ้างอย่างเจ้ารูเดียสนั่นเองเนาะใส่ทั้งโดนได้นอนใส่ทั้งอัปเกรดท่านให้เรียบร้อยมีหลบ100ต้านครึ่งหนึ่งแต่ไม่ได้ใส่เจาะทักษะมาครับผมปล่อยโนบิสไปเลยละกันโนไม่ต้องปล่อยชุดหลังแล้วปล่อยตั้งแต่ชุดแรกนี่แหละมาปล่อยโนวิสประมาณนึงละกันเนาะที่เหลือปล่อยจินซีล้วนต่อยไปได้หมัดหยงชุนล้มไป2ตัวท้วนนะครับแล้วโอ้โหรูเดียสวนทีเดียวแตกเลยนี่แหละครับผมความเปราะบางของจินซีแม้มันจะชนะทางธาตุเป็นธาตุไฟแต่พอเจอรูเดียก้าดอแม็กที่เดเมจของจริงเนี่ยนะโอ้โหดอกเดียวก็บินได้ครับผมหากหลบไม่ได้นะมันก็สวนดอกเดียวตายเหมือนกันเพราะว่ามันชนะทางธาตุแต่มันก็แตกเหมือนกันเพราะความเปราะบางในตัวมันค่อนข้างที่จะสูงมากๆครับรูเดียน่าจะคว้าชัยชนะไปเพราะมีหยุด5 วิ1-1นี่น่าจะแพ้ธาตุไม้อย่างแย่ถ้ามาเจอธาตุน้ำเจ้าคังุระนี่สงสัยจินซีน่าจะมองเท่งนะครับเพราะว่าธาตุไฟนี่แพ้ทางหนักจัดๆนะครับผมใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุให้หลบ100ต้านขึ้นหนึ่งแต่ไม่ได้ใส่เจาะทักษะไหนดูซิว่าจะเป็นไปตามที่เราคิดไว้หรือเปล่านั่นเองมาปล่อยนวิทไปรับจรวดเช่นเคยจินซีวิ่งมาเรียบร้อยหมัดหยงชุนโอ้ไม่ตายครับผมนะเจอธาตุน้ำแต่ว่าเขาหมาชนทีเดียวบินหมดเลยนะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดจินซีก็ต้องต่อย2ทีนะครับผมก็เอาคังอุระลงได้เนาะแม้คังอุระจะเปราะบางมากๆก็ตามแต่ว่าก็ต้องต่อย2ทีอยู่ดีครับเท่ากับว่าดาเมจก็อาจจะไม่ได้รุนแรงมากไหมอาจจะต้องหวังพึ่งลดต้านนิดนึงนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าถ้าไม่มีลดต้านนี่จะ2ดอกแตกหรือเปล่าเนาะไหนๆมีลดต้านแล้วก็ต้องหวังพึ่งกันหน่อยนะครับยังไงดียังเหลืออยู่รอดไหมหยงชุนแตกโอเคพอได้อยู่นะครับธาตุปกติผ่านไปหมดและต่อมาแสงมืดกันบ้างครับตัวแรกขอดาเมจธาตุแสงเจ้าบาวร็อกกันก่อนเนาะมีอัปเกรดธาตุมีโดยแน่นอนมีดาเมจN% แต่ไม่ได้ใส่เจาะทักษะถ้าเสมอทางการทรงน่าจะคล้ายๆกับเจอเมกุมินหรือชิอองนั่นเองนะครับมาลองดูว่าต่างไหมบาวร็อกลง1เปี้ยงโอเคยังหลบได้อยู่แล้วก็สวนบาวร็อกเปี้ยงเดียวจอดเหมือนกันบาวร็อกก็สวนมันเปี้ยงเดียวจอดเหมือนกันเอาเรื่องนะตามที่คิดนะครับผมคนละดอกป่ะนะแลกหมัดต่อหมัดนะครับจังหวะนี้บาวร็อกลงตุ้มโอกาสหลบยากมากจะได้ออกหยงชุนไหมเนี่ยนะจะได้ออกไหมหยงชุนไม่ได้ออกนะครับผมโอ้โหเอาแล้วไงหยงชุนมาแล้วครับผมสวนมาดอกหนึ่งตายแค่3-4ตัวน้อยไปหน่อยนะนานทีจะได้ออกทีนึงเพราะว่าโดนสอยตายซะก่อนได้แค่3-4ตัวนี่น้อยไปนิดนึงนะครับตัวจากแสงก็เป็นธาตุมืดกันบ้างอย่างบอสมืดนอกกฎหมายครับผมนะเซตเกียร์เมตาปัจจุบันเลยนั่นเองเนาะมีเจาะทักษะมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนไอ้เจ้านี้น่าจะให้ผลไม่ต่างกับบาวร็อกเท่าไหร่แต่ว่าโอกาสเสียเปรียบเยอะเพราะว่าบอสมืดมันยืนไกลกว่าบาวร็อกนั่นเองครับผมได้ยิงก่อนแล้วเป็นไงหายดีครับผมจังหวะนี้อุ้ยแต่ว่าก็วิ่งเร็วอยู่นะเวลามีบัฟวิ่งไวของเจ้าอันนุบิสมาช่วยนะครับแล้วก็ต่อยบอลมืดตายเยอะด้วยเอาเรื่องนะบอลมืดมันยิงไม่ค่อยโดนนะครับผมคล้ายๆกับเจ้าหยงชุนเราเนี่ยแหละนะจินซีมันก็ตีไม่ค่อยโดนเหมือนกันแม้มันจะยิง999จุดก็ตามแต่ไม่ได้แฝงแม่นยำขนาดนั้นนะเอามาตะช่วยมันเหมือนกันไปเพื่อความเท่าเทียมต่อยธรรมดาอย่างเดียวเลยขึ้นหลบพลาดรัวๆอยู่เหมือนกันนะเห็นไหมก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หลบดีเวอร์สักเท่าไหร่นะตัวสัก 4-5 ทีก็มีโอกาสโดนบ้างแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยแบบนี้น่าจะไม่ได้เล่นนะหยงชุนได้เล่นหน่อยดิ
ขอสักหมัดไม่ได้สวนแล้วว่ะได้รอบแรกรอบเดียวเองอ่ะไม่มีโอกาสได้เล่นเลยบอสไม่เข้าตำแหน่งก่อนแล้วยิงหายหมดเลยอ่ะเมื่อกี้เจอไหวพริบไปเยอะและถัดมาเป็นคราวสายว่องไวกันบ้างครับตัวแรกขอจับไปเจอเจ้าเรมก่อนเลยตัวเก่าแล้วดาเมจอัปเกรดธาตุผมก็ไม่ได้ใส่ให้ด้วยครับใส่แค่โดนแน่นอนอย่างเดียวดูกันสิว่าเจ้าจินซีเนี่ยจะแพ้ทางเจ้าเรมหรือเปล่าจากการแพ้ทางธาตุมาครับปล่อยนวิทย์ออกไปก่อนเลยผมจังหวะนี้เป็นไงวิ่งไปเลยลุงจินซีจะได้ฟาดเปียงเดียวจอดหรือเปล่าเพราะว่าตัวเก่าอย่างเจ้าเรมนะครับหรือว่าโดนเจ้าเรมใบ้จากความสามารถอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ติดหัวไปรอบหนึ่งนะและจินซียังไม่ได้ออกสกิลเลยมีแต่สั่งตายอย่างเดียวนะครับและมูฟไปไงแตกเลยอ่ะโอ้โหนี่ไม่ใส่อัปเกรดท่านะเนี่ยความเปราะบางมันช่างสูงยิ่งนักแล้วก็มาถึงคู่ที่หลายคนกำลังรอคอยอยู่นั่นก็คือจับมาเจอกับเจ้าพาวเวอร์ครับเรนเจอร์สายว่องไวธาตุไฟที่มีสกิลคล้ายคลึงกันนั่นเองเนาะเพียงแต่ว่ามันเป็นว่องไวเราเป็นไหวพริบนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เกียร์จัดเต็มคล้ายคลึงกันเลยมีอาวุธลับริวโกครับผมโดนแน่นอนใช่ไหมมีอัปเกรดท่าถุงมือจิ้งจกแล้วก็จอดทักษะจากถุงมือจันทราปล่อยออกไปเลยครับอนุบิตตามมาด้วยจินซีดูสิว่าใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบเสียเปรียบกันแน่นะพาวเวอร์ยืนไกลกว่าแม้จะเป็นสายว่องไวและดาเมจหนักก็ใกล้เคียงกันอยู่ครับผมแต่ว่าพาวเวอร์มันมีความถึกมากกว่าเนาะแต่จินซี่อย่าลืมนะมันมีสั่งตายพรีชีพนะครับผมแล้วก็ต่อยโอ้โห3 ดอกนะไม่ใช่3 ดอก1 ดอก 3 ตัวเมื่อสักครู่นี้เจ็บจุกนะครับแต่ power มันได้เปรียบตรงที่ได้คริหมู่มาด้วยนะครับผมเพราะว่าสกิลบัฟมันเปลี่ยนโจมตีปกติเป็นพื้นที่ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ทุบนี่ Impact ค่อนข้างสูงครับหายเรียบไม่มีโอกาสได้เล่นเลยครับสำหรับจินซีโอกาสหยงชุนน้อยมากๆครับผมหมัดต่อยของเขาตำแหน่งแล้วโอ้โหจะหยงชุนไม่ได้เล่นครับโดนคอนทุบซะก่อนนี่แหละความน่ากลัวของเจ้า power สกิลมันไวเกินไปนะครับจินซีว่าเร็วแล้ว power นี่เร็วยิ่งกว่าผู้ถัดมายังคงอยู่กับสายว่องไวอยู่และจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมูนกับปะนั่นเองครับผมและผมใส่เกียร์เน้นทางคริซะด้วยสิดูซิว่าจะยืนไหวหรือเปล่าด้วยดาเมจรุนแรงขนาดนี้จากจินตนาการของผมนะครับคิดว่าไม่น่าจะรอดเนาะแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะยิงถึง999 จุดในหากกลุ่มหน้าที่เป็นเฮือกสุดท้ายมันยืนรอดนะแต่ว่าเราไม่ได้เอามาเทสใน1 ต่อ 1กันนะครับก็ยิงหายกันรัวๆนะครับมีบ้าอตาก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าเจาะโล่ป้องกันมันทะลุเอเวอร์ติงนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วรอบถัดมาก็เลยส่งเจ้ายอเฮือกสุดท้ายมากันหน่อยดูซิว่าจะเป็นไปตามที่เรานึกได้หรือเปล่านั่นเองครับผมให้เฮือกไปค้ำหน้าไว้หน่อยให้กับปะมันตีติดเฮือกไปนะโอ้โหศัตรูใช้ไอเทมรัวๆเลยนะครับกดอวตารมันนิดนึงนะยอวิ่งมาอย่างรวดเร็วครับผมและจินซีน่าจะไม่โดนคริเพราะว่ามันคริแค่250 จุดและหยงชุนสวนแบบเรียบร้อยถ้ามีตัวช่วยเครื่องสุดท้ายจินซีก็ได้เล่นครับท่านมาขอจับมาเจอกับเรนเจอร์สายพลังถึกๆในปัจจุบันกันบ้าง นะครับว่าเฮ้ยเรนเจอร์ตัวเดเมจอย่างเจ้าจินซีของเราเนี่ยจะต้องตีกี่ดอกถึงจะแตกกันนั่นเองครับผมกับบราวช้างตัวแรกเลยครับใส่หลบ100ต้าน100มีพลังชีวิต1 จุดโดนแน่นอนปล่อยนบิดออกไปก่อนเลยครับรับจรวดเช่นเคยและตามมาด้วยจินซีวิ่งมาแล้วครับผมจังหวะนี้สั่งตายโชว์ไปก่อนนะจังหวะแรกแล้วก็ยังไม่ได้ออกสกิลนะครับเพราะว่าโดนช้างกระทืบกระเด็นมาละลวนและหยงชุนออกไปโดน1 ตัวท้วนนะครับเพราะติดดาวตัวเดียวรอบที่2โดนเข้าไปยังนิ่งยังเฉยไม่สะดุ้งสะเทือนรอบที่3มีตายเห็นบ้างไหมยังอีกอะไรจะถึงขนาดนั้นนะครับเหมือนจะตายจากสั่งตายมากกว่าที่จะโดนหยงชุนตายแล้วจังหวะนี้หยงชุนอีกรอบโอเคมีตายบ้างแล้วนะประมาณสัก 2-3 ทีนะไม่แน่ใจกี่ทีเหมือนกันสังเกตยากอยู่และปิดท้ายกันด้วยเจ้าเดนจินั่นเองครับผมตัวชนที่มีเฮือกสุดท้ายและนิยมใช้ในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมมีโดนแน่นอนมีพลังชีวิต2 จุดนะครับลดคูลดาวน์2 จุดหลบ100ต้าน100ไหนดูสิว่าจินซีเป็นธาตุไฟแพ้ทางธาตุเท่าเดนจิจะเอาลงได้หรือเปล่านั่นเองนะครับมาลองดูหยงชุนมาเฮ้ยอ๋อลืมไปเมื่อกี้สั่งตายพีชีพเลยติดหัวกะโหลกนี่หว่านึกว่าหยงชุนทีเดียวตายนะครับผมแรงเกินไปอย่างนั้นนะไม่สมกับไปจินซีเท่าไหร่จินซีมันต้องเบาลงมานิดนึงนะยังไงยังไม่ตายไม่สะดุ้งสะเทือนเลยว่ะโอ้โหต่อยล้มอยู่นะครับแต่ว่าไม่ตายนะครับโอ้เหมือนจะดีบัฟลดต้านไม่ค่อยเอฟเฟกตีฟเท่าไหร่นะถ้าเป็นท่าที่มันแพ้ทางแล้วดาเมจจะไม่แรงมากถึงแม้จะแปะลดต้านไปก็
ยังไม่ตายในเร็ววันจากนั้นลองมา PVP เป็นทีมกันบ้างดีกว่าในลีกระดับมาสเตอร์1ครับผมแล้วฝ่ายตรงข้าม9 ดาวแม็กแทบจะทั้งทีมนะเราใส่เจ้าจินซีมาผสมด้วย1ตัวนี่ครับดูสิว่ามันจะช่วยทีมได้ดีแค่ไหนหรือไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะมีทั้งข้อดีข้อเสียในตัวเดียวเยอะอยู่เหมือนกันนะครับโอ้โหโดน power ทุบมาก่อนเลยครับจังหวะเมื่อกี้นี้แล้วก็จินซีหายไปหมดเลยอะโอ้โหอะไรวะเนี่ยจินซีจ๋ายังเหลือรอดตัวหนึ่งแล้วก็ตายไปแล้วนะยังไม่ทันเข้าตำแหน่ง300จุดเลยอะไรวะน่ะโอ้โหเราต้องสร้างพื้นที่ให้จินซีเล่นนะครับไม่ใช่จินซีสร้างพื้นที่ให้เราเล่นสลับกันจังหวะนี้โอ้โหไอเทมช่วยมาหน่อยแล้วกันเนาะจินซีมันจะได้มีโอกาสเล่นบ้างปล่อยแต่จินซีบ้างละจินซีมาเลยลูกมาเลยเราเชื้อเชิญตายหมดเลยยังไม่ได้เล่นเลยอะไม่ได้เล่นสักตัวเลยครับพี่น้องครับหมัดหยงชุนอะไรไม่ได้ต่อยเลยมาแล้วครับผมตายระหว่างทางอีกแล้วโอ้โห300จุดนี่เมื่อไหร่มันจะได้เข้าตำแหน่งวะเนี่ยเห็นแล้วร้องไห้จริงเลยโคลาโบรอบนี้นะครับนี่ตัวที่เก่งที่สุดแล้วด้วยนะครับผมไม่อยากจะเสียดนะโอ้โหเกินไปจริงๆเกินไปโอ้ my god โอ้โหจินซีเขาแต่งหมดเลยไม่เห็นได้เล่นเลยสักทีนึงได้เล่นยังเริ่มได้เล่นแล้วแต่ยังไม่ได้ออกสกิลยังไงซุดลงกับพื้นแล้วฝั่งตรงข้ามที่หายเรียบหมดแล้วนะกองกันหน้าบ้านจินซีเพิ่งจะเริ่มได้โอกาสเล่นนะครับจังหวะนี้ยังไงตายไหมโอ้มีตายด้วยตายไหมตายอีกแล้วโอ้โหตายง่ายเหลือเกินเปราะบางอะไรเช่นนี้ท่านเป็นราชาไม่หวั่นไหวจริงปะเนี่ยนะเหมือนจะหวั่นไหวเซนซิทีฟเหลือเกินโอ้โหเกินไปลูกนะเนี่ยผมปล่อยมาเป็น10แล้วเนี่ยตอนนี้จินซีเนี่ยยืนกันเป็นตับเลยโอ้ต้องแบบว่าฝ่ายตรงข้ามไม่เหลืออะไรแล้วมันถึงจะเล่นน่ะอย่างนี้จะมีประโยชน์อะไรช่วยทีมลูกเอ้ยนะโอ้โหโดนสวนกระเด็นเฉยๆนะยังไม่ตายนะโอเครอดไปแล้วยังไงอยู่หน้าบ้านเอาไม่ลงป้อมยังค่อยๆลดยังไม่แตกยังไงอีกนิดนึงหยงชุนหน่อยเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้โอเคชนะได้บทสรุปการใช้งานเจ้าจินซีฮ่องเต้ในร่างไฮเปอร์แม็กนะครับข้อดีของมันเลยก็คือสกิล2ครับยิงทำดาเมจ999จุดและถือว่าหนักหน่วงมากเพราะว่ามีดีบัฟลดต้านแถมมาด้วยครับผมและยังมีปั่นป่วนกระเด็นถอยหลังอีกต่างหากที่เข้ากับเมตาในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมความสามารถก็ถือว่าช่วยทีมได้เป็นอย่างดีอยู่พอสมควรครับปล่อย1ตัวก็การันตีแทบจะบิน1ตัวเลยอยู่เหมือนกันเนาะหากใครใช้พีชีพ2คู่ก็ถ้าว่าปล่อย1ตัวมีโอกาสฆ่าได้2ตัวเพียงแค่คุณปล่อยตัวมาแล้วปล่อยมันตายไปท่านเองครับผมเนื่องจากความเปราะบางค่อนข้างที่จะสูงเนาะเป็นจุดด้อยของมันเลยครับแล้วก็อีก1ข้อคือยืนใกล้กลุ่มหน้าครับผม300จุดครับทำให้โอกาสเข้าตำแหน่งน้อยโอกาสได้ออกสกิลได้เล่นช่วยทีมก็น้อยลงไปอีกครับผมต้องพึ่งพรสวรรค์ครับถ้าจะให้ดีต้องปลดพรสวรรค์ถือว่าบังคับเหมือนกับเจ้ายอเลยเองเนาะผลต่างน่าจะมีความชัดเจนมากเมื่อปลดพรสวรรค์ขั้นที่1เนาะไว้จะหามารีวิวให้รับชมกันนั่นเองนะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยข้อเสียในตัวจินซีมันมี Impact ในเกม PVP มากกว่าข้อดีนั่นเองครับทำให้การใช้งานจินซีอาจจะไม่ได้ดูดีตึงติดเมตาขนาดนั้นนั่นเองครับแต่ถามว่าเก่งไหมก็เก่งมากในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งหากทุกคนถามว่าจำเป็นต้องเปิดตามล่าหาไหมก็ตอบตรงๆเลยว่าอย่างมากก็แค่ชุด have เท่านั้นนะครับผมไม่จำเป็นต้องบังคับมีทุกคนก็ได้นั่นเองครับใครที่มีเรนเจอร์น้อยไปดีสร้างใหม่เนี่ยคุณจะต้องตามหาอยู่เหมือนกันเพราะไม่มีตัวใช้เนาะแต่ว่าถ้าหากใครมี power อยู่แล้วมีรูโดอยู่แล้วผมว่าไม่จำเป็นต้องหาก็ได้ครับข้ามได้ก็ข้ามเลยขึ้นอยู่ความชอบล้วนๆเลยนั่นเองเนาะแต่ถ้าใครภายใน ID เนี่ยยังไม่มีเจ้า power หรือเจ้ารูโดเนี่ยที่มีสกิลคล้ายคลึงกับแบบนี้เนี่ยนะก็หาจินซีไว้ก็ได้นั่นเองครับมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ดีถึงการันตีว่าติดเมตายาวนานเป็นปีๆนั่นเองและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย